ผมบอกคุณว่าสวนสาธารณะเล็กๆกลางเกาะรัตนโกสินทร์แห่งนี้เคยเป็นทั้งวังเคยเป็นสวนสัตว์แห่งแรกของประเทศไทยและเคยเป็นจุดกำเนิดของนางสาวสยามคนแรกคุณจะเชื่อไหมครับวันนี้เราจะเดินเข้าไปในสวนสรานรมด้วยกันแล้วผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังว่าทำไมพื้นที่สีเขียวแห่งนี้ถึงมีเรื่องราวซ้อนกันอยู่หลายชั้นขนาดนี้มาครับจะเล่าให้ฟังพระราชวังสรานรมสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4พระองค์มีพระราชดำริว่าเมื่อสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ทรงผนวดแล้วจะทรงมอบราชสมบัติให้แล้วจะเสด็จมาประทับที่วังแห่งนี้แต่ก็กลับสิ้นรัชกาลซะก่อนทำให้การก่อสร้างมาแล้วเสร็จในต้นรัชกาลที่ 5และถูกใช้เป็นที่ประทับชั่วคราวของพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ก่อนที่ในปี 2428 จะถูกพระราชทานให้เป็นศาลาว่าการต่างประเทศและใช้งานเป็นกระทรวงการต่างประเทศเรื่อยมาจนถึงปี 2535ส่วนสวนที่เราเดินอยู่นี้เกิดขึ้นที่หลังวังนะครับรัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าให้สร้างพระราชอุทยานสรานรมต่อจนแล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2417 ใครที่เข้ามาในสวนต้องผ่านประตูเหล็กหล่อที่สวยงามอลังการประตูเหล็กหล่อชิ้นนี้นำเข้าจากยุโรปครับสั่งซื้อจากห้าง Turner and Allens ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษซึ่งเป็นผู้ผลิตประตูเหล็กแบบนี้ให้กับพระราชวังวังเจ้านายและวัดวาอารามทั่วประเทศในช่วงรัชกาลที่ 5 ถึงต้นรัชกาลที่ 6 ประตูของสวนมี 2 ชุดจะอยู่ทางฝั่งถนนเจริญกรุงกับทางฝั่งคลองรอบกรุงแต่ละชุดมีบานประตูใหญ่ตรงกลางขนาบด้วยเสาที่มีฐานสลักชื่อผู้ผลิตและซุ้มโค้งเชื่อมระหว่างเสาอีกอย่างที่เข้ามาในสวนแล้วต้องสะดุดตาคือน้ำพุพานโลหะที่มีอายุมากกว่า150 ปีน้ำพุนี้มีมาแต่ดั้งเดิมตั้งแต่ยุคแรกของสวนแล้วครับได้รับการซ่อมแซมระบบท่อและทาสีใหม่มาตลอดสวนนี้ออกแบบโดยชาวอังกฤษชื่อเฮนรี่ อาลาบาสเตอร์โดยออกแบบตามแบบสวนพฤกษศาสตร์คิวของอังกฤษเพื่อให้เป็นทั้งสวนศึกษาพันไม้สวนสัตว์และที่พักผ่อนของประชาชนให้ทัดเทียมนานาประเทศรัชกาลที่ 5 เสด็จมาทรงปลูกต้นพวาทองหรือต้นว่าเป็นปฐมฤกษ์ไว้ที่หน้าวังสรานรมและเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์ก็น้อมเกล้าถวายพันไม้มาปลูกรวมกันกว่า88ชนิดทั้งต้นจำปาแขกบุญนาคกระดังงาจีนไปจนถึงกล้วยไม้ตระกูลแคทเธอรียาที่นำเข้ามาปลูกเป็นครั้งแรกในประเทศไทยสวนแห่งนี้จึงเต็มไปด้วยน้ำพุเรือนกล้วยไม้เรือนเฟิร์นกรงนกคอกสัตว์ป่าและสระจระเข้ถ้าลองนึกภาพสวนแห่งนี้เมื่อ150 ปีก่อนนะครับในช่วงปี 2418 รัชกาลที่ 5 ทรงเชิญพระบรมวงศานุวงศ์ขุนนางพ่อค้าชาวยุโรปมาเที่ยวเล่นในสวนมีศาลากระโจมจัดเป็นม้าหมุนตอนเย็นก็มีการจุดโคมไฟตามทางเดินมีวงพิณพาทย์ทั้งไทยและฝรั่งบรรเลงมีอาหารข้าวหวานอย่างน้ำชากาแฟหมูแฮมขนมปังให้รับประทานต่อมาในปี 2426 มีการจัดงานเลี้ยงการ์เด้นปาร์ตี้ต้อนรับเจ้าชายจากเยอรมนีในสนามมีเก้าอี้ตั้งเป็นแถวเล่นกีฬาโครเก้เต้นรำกลางสนามหญ้าจนถึงค่ำและในปี 2436 สวนสรานรมเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมได้อย่างเป็นทางการพร้อมสัตว์ป่าหายากอย่างจระเข้ลิงกวางเสือดำและนกยูงจนบางหลักฐานบันทึกว่าที่นี่คือสวนสัตว์แห่งแรกของประเทศไทยก่อนสัตว์เหล่านี้จะถูกย้ายไปยังสวนสัตว์เขาดินในภายหลังข้ามสะพานไปอีกฝั่งหนึ่งของสวนจะเจอศาลาแปดเหลี่ยมผสมผสานสถาปัตยกรรมไทยและตะวันตกเข้าด้วยกัน
ตามบันทึกเก่าบอกว่าตรงข้ามศาลานี้เคยเป็นสนามกีฬามาก่อนครับมีถนนล้อมรอบ4ด้านส่วนศาลากระโจมแตรเป็นศาลาทรงแปดเหลี่ยมเช่นกันตกแต่งด้วยลวดลายฉลุเหล็กดัดอย่างประณีตในอดีตเคยเป็นที่บรรเลงแตรวงทหารและดนตรีต่างๆตั้งอยู่ด้านทิศตะวันตกของสนามกีฬาเดิมทั้งสองศาลานี้ปัจจุบันยังคงทำหน้าที่เป็นจุดพักผ่อนของคนที่มาเดินสวนแม้สภาพจะทรุดโทรมไปบ้างตามกาลเวลาภายในสวนประดิษฐานอนุสาวรีย์สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์สร้างด้วยหินอ่อนยอดปราง5 ยอดตั้งอยู่กลางสวนบนเกาะเล็กๆสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์เรือล่มในปี 2423 รัชกาลที่ 5 ทรงเสียพระทัยอย่างสุดซึ้งโปรดเกล้าให้สร้างพระโกฐพิเศษประดับนวรัตน์วิเชียรมณีและสร้างอนุสาวรีย์บรรจุพระอัฐิไว้ที่นี่ฐานเป็นรูปแปดเหลี่ยมซ้อนกัน4 ชั้นมีแผ่นหินอ่อนจารึกพระราชประวัติเป็นภาษาไทย3 ด้านและภาษาอังกฤษอีก1 ด้านเก๋งจีนทรง6 เหลี่ยมแปลกตาหลังนี้สูง3 ชั้นเป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนฮกเกี้ยนและแต้จิ๋วตกแต่งด้วยจิตรกรรมและอักษรจีนเก๋งจีนหลังนี้เคยเป็นหอชมสวนหรือศาลเจ้าตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของสวนก่อนจะได้รับการปรับปรุงในสมัยรัชกาลที่ 6ให้เป็นที่ประดิษฐานศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองและมีผู้คนมากราบไหว้ขอโชคลาภอยู่เสมอครับส่วนอาคารหลังนี้เป็นเรือนกระจกกรุกระจกทั้งหลังมีดาดฟ้าใช้งานได้ในปี 2447 สมัยที่รัชกาลที่ 6 ยังทรงเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชอาคารนี้ถูกเปลี่ยนเป็นที่ตั้งของทวีปัญญาสโมสรครับออกหนังสือพิมพ์รายเดือนมีการเล่นบิลเลียดปิงปองหมากรุกไพ่ฝรั่งมีสนามเทนนิสคริกเก็ตฮอกกี้ให้เล่นกลางแจ้งด้วยนะครับที่นี่จึงเป็นที่ตั้งของสโมสรเทนนิสแห่งแรกของสยามครับต่อมามีการสร้างโรงละครทวีปัญญาขึ้นทางทิศเหนือของเรือนกระจกใช้แสดงละครและเป็นสำนักงานสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธปัจจุบันอาคารนี้ถูกใช้เป็นโรงเรียนต้นไม้กรุงเทพมหานครแต่ปิดไม่ให้ประชาชนทั่วไปเข้าใช้งานเนื่องจากสภาพทรุดโทรมมากและอยู่ระหว่างกระบวนการบูรณะของกรมศิลปากรหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองปี 2475 สวนแห่งนี้เปลี่ยนบทบาทไปอย่างสิ้นเชิงครับคณะราษฎรขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากรัชกาลที่ 7 ให้ใช้พื้นที่สวนสรานรมเป็นที่ทำการแล้วสร้างอาคารสโมสรคณะราษฎรขึ้นเป็นอาคาร2 ชั้นด้านหน้ามีสัญลักษณ์ผ่านรัฐธรรมนูญประดับกระจกสีมีเสาค้ำยันหลังคา8 ต้นและบันได6 ขั้นที่สื่อถึงหลัก6 ประการของคณะราษฎรได้แก่เอกราชความปลอดภัยเศรษฐกิจเสมอภาคเสรีภาพและการศึกษางานฉลองรัฐธรรมนูญถูกจัดที่นี่เป็นครั้งแรกในปี 2481 มีทั้งลิเก งิ้ว จำอวด ละครร้อง หนังกลางแปลง และการประกวดนางสาวสยาม ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการประกวดนางสาวไทยที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ จนในปี 2488 รัฐบาลคืนสวนให้สำนักพระราชวัง ก่อนที่คณะกลุ่มต่างๆจะทยอยย้ายออกไปอาคารสโมสรคณะราษฎรเดิมจึงถูกปรับเปลี่ยนมาเป็นสำนักงานของสวนสรานรมและใช้งานมาจนถึงปัจจุบันครับสวนสรานรมเป็นสวนสาธารณะที่ให้ความรู้สึกที่แปลกออกไปครับเพราะทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยหน้าประวัติศาสตร์หลากหลายเรื่องราวอยู่ที่นี่ผมเชื่อว่าใครที่ได้มาเดินในสวนนี้และลองจินตนาการถึงเหตุการณ์และผู้คนในอดีต
คุณจะรู้สึกถึงสวนที่มีชีวิตจริงๆครับ